สวัสดีคสรับวัสดีครับพี่ต้น สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้นครับพี่ สวัสดีครับ น้องม้วยแล้วก็คุณผู้ชมครับ ครับ แหมพี่ต้นจริงๆสรุปได้ ก็พอสมควรนะจริงๆแล้วพาดหัวข่าวนี่ก็คือจบเลยแต่ว่ามาลงรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของประเทศไทยนะเรื่องของกรอบเงินเฟ้อนะที่บอกว่ามันก็ยืดเยื้อเรื้อรังมา ตั้งแต่วันที่คุณพิชัยชุนหวิชิระไปออกคำสั่งธนาคารในประเทศไทยกลับไปทำการบ้านมาแล้วกลับมาส่งโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับจนกระทั่งล่าสุดก็คือนะคุณพิชัยชุนหวิชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่งไม้ต่อให้ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลไปหาทางหรือที่จะปรับกรอบเงินเฟ้อยังไงจะเจรจากับธนาคารแห่งประเทศไทยได้แบบไหนนะครับก็หลังจากที่ท็อปนิวส์มีการรายงานท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทยนะที่ยังยืนยันหลักการว่าไม่ปรับเปลี่ยนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับผ่านการรายงานของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เข้าสู่ที่ประชุมครม.ผ่านกระทรวงการคลังไปก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยหยิบนะครับรายงานของกนง.เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็รายงานที่ว่าเนี่ยมันตอกย้ำจุดยืนนะตอกย้ำจุดยืนนะครับว่าแม้เรื่องของกรอบเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไงแบบไหนตกลงกันไว้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะที่เมื่อวานนี้ผมหยิบมารายงานก็คือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีการรายงานนโยบายการเงินไตรมาสที่2ของปีนี้ออกมานะครับแล้วก็เผยแพร่ด้วยก็ยังมีการตอกย้ำอีกถึงข้อตกลงในการกำหนดกรอบเงินเฟ้อร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีคลังก็คือท่านนายกเศรษฐาเมื่อครั้งที่ท่านนายกเนี่ยควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังนะเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็คือหลังคริสต์มาสเพียงวันเดียวคือ26ธันวาคมแล้วก็ข้อตกลงที่ว่านั้นเนี่ยนะครับก็นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.รับทราบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรู้แล้วโน่นแล้วนี่แหละคุณจะทำอะไรคุณก็ไปจัดการในกระทรวงคลังได้ไหมไปปรับมติครม.ใช้ธนาคารในประเทศไทยนะครับดำเนินการอะไรเงี้ยแบบไหนอันนี้อาจจะทำไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ยังตั้งข้อสังเกตถึงการให้สัมภาษณ์ของคุณพิชัยชุนหวิชิระรองนายกรัฐมนตรีคลังเมื่อครั้งนะครับที่ผู้ว่าทบทเข้าพบและหารืออย่างไม่เป็นทางการนะเป็นเวลานานกว่า2 ชั่วโมงนะเมื่อ27พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นคุณพิชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ออกคำสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกลับไปทำการบ้านเรื่องกรอบเงินเฟ้อแล้วก็กลับมารายงานผมนะในฐานะรัฐมนตรีคลังแต่จนถึงบัดนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วไม่มีท่าทีว่าจะนำการบ้านนะที่รัฐมนตรีคลังมอบหมายให้เนี่ยกลับไปส่งแต่อย่างใดนะครับยกเว้นจัดส่งรายงานให้กระทรวงคลังอย่างที่เรียนนะครับกระทรวงคลังเอาไปรายงานครม.ซะนะครับรวมทั้งการเผยแพร่รายงานนโยบายการเงินไตรมาส2ปีนี้ที่ระบุชัดเจนว่าถ้ามีความผิดปกติของเงินเฟ้อนะครับก็คือเงินเฟ้อมาอยู่ในกรอบหรือกลับมาอยู่ในกรอบแล้วหลุดออกไปอีกนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยจะชี้แจงไปยังรัฐมนตรีคลังเนี่ยด้วยจดหมายเปิดผนึกนะครับตรงนี้นะเป็นประเด็นที่เราก็คุยมาแล้วว่าท่าทีของทั้งสองฝ่ายก็คือของรัฐมนตรีคลังนะกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยครับถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันไม่ดีนะมันจะไม่ดีว่าแล้วเมื่อวานนี้กระทรวงคลังก็ทำเซอร์ไพรส์จัดเลยนะครับคือนักข่าวสายเศรษฐกิจคนที่ติดตามประเด็นนี้มานะครับประเด็นเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็จะรู้เลยมันเซอร์ไพรส์ยังไงเซอร์ไพรส์ก็คือนะครับรัฐมนตรีคลังประธานโทษยูเนี่ยดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาพูดถึงการปรับกรอบเงินเฟ้อหลายคนปรับกรอบเงินเฟ้อนี่มันต้องเป็นว่าการพูดไม่ใช่เหรอนะครับเพราะว่าการนี่ขึ้นต้นไว้นะครับอินโทรดักชันไม่เรียบร้อยแล้วจู่ๆเนี่ยนะจะมาเปลี่ยนผู้เล่นนะครับก็คือให้ดร.เผ่าภูมิเนี่ยนะครับมาพูดถึงเรื่องการปรับกรอบเงินเฟ้อแล้วก็การประสานเข้าไปยังธนาคารในประเทศไทยแทนคุณพิชัยชุนหวิชิระที่เดิมเนี่ยคุณพิชัยเนี่ยท่านถูกวางตัวไว้นะว่าท่านเนี่ยจะต้องเป็นมือประสานกับธนาคารในประเทศไทยแทนท่านนายกเศรษฐาเพราะว่าระหว่างท่านนายกเศรษฐากับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่คุยกันแล้วนะครับเขาไม่คุยกันแล้วเพราะฉะนั้นคุณพิชัยที่เข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะครับหนึ่งในภารกิจเนี่ยก็คือว่าจะต้องประสานกับธนาคารแห่งประเทศไทยให้ได้ปรากฏว่ามันไม่ใช่ซึ่งคุณพิชัยจะบอกให้นั่นลงแหมก็ผมเริ่มต้นไว้ให้แล้วเนี่ยก็คนอื่นก็มาสานต่อสิอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับคุณพิชัยครับนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่งไม้ต่อให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อดร.เผ่าภูมิไปประสานกับทบท.เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ดร.เผ่าภูมิก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้
กระทรวงคลังอยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดของการทบทวนกรอบเงินเฟ้อปัจจุบันนะครับกระทรวงคลังกำลังดูว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงแล้วถ้ากระทรวงคลังได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเร่งหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาความชัดเจนเกี่ยวกับการกำหนดกรอบตราเงินเฟ้อซึ่งกระบวนการในการหารือทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างเร็วที่สุดเบื้องต้นเนี่ยมี2ทางเลือกก็คือ1ใช้กรอบเงินเฟ้อรูปแบบเดิมปัจจุบันกำหนดไว้ 1-3% ส่วนจะเพิ่มหรือจะลดตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาและอันที่2นะครับคือใช้ลักษณะค่ากลางเหมือนในบางประเทศนะครับเช่นค่ากลางที่ 2% บวกลบ 5% อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือมี2แนวทางนอกจากนี้เนี่ยดร.เผ่าภูมิยังบอกนะครับบอกว่าท่านต้องการเห็นกรอบเงินเฟ้อที่ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ในความเห็นส่วนตัวดร.เผ่าภูมิเองเนี่ยมองว่าตอนนี้นะกรอบมันต่ำไปกรอบล่างเนี่ยมันไม่ควรอยู่ที่ 1% นะครับหลายคนก็เลยบอกว่านรงค์เขาคิดว่าประมาณสักเท่าไหร่ผมก็บอกว่าน่าจะสักประมาณสัก 1.5 นะครับกำลังดีกรอบล่างนะกรอบบนก็ประมาณสัก 3.5 นะครับอย่างไรก็ตามนะบอกว่ากรอบล่างเนี่ยไม่ควรจะอยู่ที่ 1% นะเพราะมันจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่เคลื่อนตัวเศรษฐกิจมันหนืดผู้คนไม่ใช้จ่ายเมื่อผู้คนไม่ใช้จ่ายไม่ซื้อของราคาสินค้ามันก็ไม่ขึ้นดังนั้นการที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับ 1% บวกลบเนี่ยหมายความว่าเศรษฐกิจมันฝืดเศรษฐกิจมันหนืดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงคลังก็ยังย้ำอีกว่าอยากเห็นกรอบเงินเฟ้อที่มันสูงกว่านี้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตัวเลขเงินเฟ้อที่เริ่มขยับขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับที่รัฐบาลเนี่ยเหยียบคันเร่งทางการคลังนะครับโดยถ้ากระทรวงคลังไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับผ่านมาตรการต่างๆเช่นการอัดฉีดสินเชื่ออันนี้เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับเป็นโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนจากธนาคารออมสินในวงเงิน100,000 ล้านอันนี้ที่เคยเล่าให้ฟังแต่ออมสินก็เปลี่ยน KPI จากการทำกำไรเนี่ยมาเป็นการให้บริการนะครับก็คือซอฟท์โลนจากแบงก์ออมสินเนี่ยที่ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ย100,000 ล้านเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ 0.01%แล้วก็ธนาคารพาณิชย์เนี่ยไปปล่อยต่อเท่าไหร่รู้ไหมครับ 3.5% ได้มาหนอ 3.4% ไปปล่อยให้กลุ่มเปราะบางนะครับแต่ดร.เผ่าภูมิท่านก็บอกโอ้โหมันเป็นตัวเลขที่น้อยมากแล้วก็เป็นพลังเคลื่อนที่มันน้อยมากเมื่อเทียบกับกำลังของธนาคารพาณิชย์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสินเชื่อนอกจากนี้มีมาตรการ PGS 11 PGS 11แล้วก็คือเอาบสยเนี่ยค้ำประกันสินเชื่อทำมาแล้ว10นะครับทำมาแล้ว10 ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่11ในวงเงิน 50,000 ล้านก็กระตุ้นเข้าไปอีกนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะมีวงเงินเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีมาตรการสินเชื่ออื่นๆนะครับรวมถึงมาตรการทางภาษีมาตรการสนับสนุนการลงทุนนะครับซึ่งกระทรวงคลังมองว่าอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในการที่ต้องขับเคลื่อนกลไกเหล่านี้เพื่อให้เงินเฟ้อมันขยับขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามันไม่มีมาตรการต่างๆเหล่านี้นะคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะต่ำปัจจุบันอีกมันน่าอยู่ที่ประมาณสัก 0.3 ถึง 0.4% แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะเวลานี้นะครับดร.เผ่าภูมิบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มปรับสูงขึ้นแล้วจากราคาน้ำมันราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมาจากความพยายามของมาตรการทางการคลังเป็นหลักนะครับซึ่งทุกฝ่ายจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามเหลือเกินพยายามที่จะใส่มาตรการทางการคลังเข้าไปแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นเนื่องจากมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันต่ำกว่ากรอบนะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันง่ายกว่านี้เนี่ยดร.เผ่าภูมิบอกว่าถ้าจะมีมาตรการทางการเงินเข้ามาช่วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันเข้าสู่กรอบเป้าหมายได้เร็วขึ้นนั่นหมายความว่าภาวะความกินดีอยู่ดีของประชาชนมันจะมานะครับและสิ่งที่กระทรวงคลังอยากเห็นหลังจากนี้เนี่ยก็คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการเงินและภาคส่วนอื่นๆแล้วก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้เจาะจงแค่ธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นแต่รวมไปถึงภาคส่วนอื่นที่มีหน้าที่ร่วมกันผลักดันเศรษฐกิจนะครับต้องมาตกลงร่วมกันหาจุดยืนร่วมกันหากแต่ละฝ่ายมองคนละจุดที่ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็อาจจำเป็นต้องถอยคนละก้าวต้องถอยคนละก้าวเพื่อหาจุดที่ลงตัวโดยกระบวนการหารือร่วมกันของทุกฝ่ายเนี่ยจะนะครับดร.เผ่าภูมิบอกว่าจะเป็นไปโดยเร็วที่สุดนะครับทีนี้ก็กลับมาว่าตกลงแล้วเนี่ยครับกรอบเงินเฟ้อเนี่ยทำไมถึงพูดกันเยอะมากดร.เผ่าภูมิเขาบอกว่ากรอบเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือว่าเรามีกรอบเงินเฟ้อแล้วเราไม่ปฏิบัติตามนะก็คือว่าเงินเฟ้อมันก็ยังไม่เข้ากรอบอะนะมันยังไงมันแบบไหนมันต่ำไปไหมมันสูงไปไหมอะไรต่ออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดร.เผ่าภูมิก็เลยบอกว่าแม้ว่าจะเซตกรอบมาดีแค่ไหนถ้ากระบวนการเนี่ยบังคับใช้เนี่ยกระบวนการบังคับใช้เนี่ยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการเงินการคลังนะครับไม่ทำมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์มีกรอบไปก็เท่านั้นนะครับทีนี้ก็ถามบอกจะถึงขั้นลงโทษกันไหมถามลงโทษใครไม่บอก
นะครับถึงขั้นจะมีการลงโทษไหมดร.เผ่าภูมิบอกว่าไม่ขนาดนั้นแต่จะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นกว่านี้เพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับสรุปรวมแล้วนะเวลานี้นะครับก็คือว่ายังไงก็ตามรัฐบาลเนี่ยครับยังจะต้องมีการผลักดันเรื่องของการปรับกรอบเงินเฟ้อให้ได้อยู่ดีนะให้ได้อยู่ดีนะแล้วก็เปลี่ยนนะคนเล่นละจากรัฐมนตรีคลังนะครับมาเป็นช่วยว่าการกระทรวงการคลังดูซิว่าดร.เผ่าภูมิยาวอยู่ไหมถ้าเอาอยู่นี่ผมว่าโอ้โหตำแหน่งว่าการกระทรวงนี้ผมว่านะมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะนะครับอันนี้ก็ทิ้งกันไว้ก็แล้วกันมาเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการสั่งอาหารผ่านนะครับแอป Delivery แอป Food Delivery แอปส่งอาหารอะไรต่อมิอะไรพวกนี้นะครับเราเห็นได้เลยว่านะครับราคาของอาหารนะที่อยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยแม้ว่ามันจะหลายร้านเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่ปกติเนี่ยแต่ถ้าบวกค่าส่งค่าไรเดอร์เข้าไปแล้วอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้ราคาอาหารเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายของคนไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันมีประเด็นเราออกนอกบ้านไม่ได้เราต้องสั่งแต่ณเวลานี้นะครับปรากฏว่าคนไทยมีปัญหาเรื่องหนี้สินมากขึ้นเริ่มประหยัดมากขึ้นนะครับสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันน้อยลงนะครับกระทั่งล่าสุดเนี่ยบริษัท SCBX จำกัดมหาชนได้แจ้งยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน Robinhood ของบริษัท Purple Venture จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทภายใต้กลุ่ม SCBX นะครับก็จะเริ่มหยุดให้บริการตั้งแต่ 20 นาฬิกาของวันที่ 31 กรกฎาคมที่ถึงนี้เป็นต้นไป หลังจากที่นะครับ SCBX บอกว่าบรรลุภารกิจช่วยเหลือร้านค้าช่วยเหลือไรเดอร์แล้วช่วยเหลือคนตัวเล็กในช่วงวิกฤตโควิดได้ตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้แล้วอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของโรบินฮูดนะครับว่าไอ้การเกิดของแพลตฟอร์มสั่งอาหารสัญชาติไทยรายนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2563 แล้วก็นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการ CSR ของกลุ่ม SCB ที่มีวัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการคืนกำไรให้กับสังคมท่ามกลางความทุกข์ยากทางเศรษฐกิจทุกหย่อมย่าจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับแพลตฟอร์มสั่งอาหารโรบินฮูดเนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมเช่นไม่มีค่าสมัครไม่คิดค่า GP หรือว่า gross profit นะครับร้านอาหารได้เงินเต็มทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็ไรเดอร์ก็รู้สึกว่าจะไม่ถูกเก็บด้วยนะประมาณนั้นนะครับทำให้ราคาอาหารนะครับที่ขายเนี่ยผู้กินเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยนะครับจะได้ทั้งคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสมนะลูกค้าจ่ายค่าอาหารและค่าส่งตามจริงไม่มีบวกนะครับนอกจากนี้ยังช่วยให้ร้านค้ามีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับอันนี้ก็นะครับชัดเจนมากทีนี้ก็มาดูผลการดำเนินงานของโรบินฮูดนะครับคือถ้าเขามีวัตถุประสงค์เป็น CSR แน่นอนเขาต้องขาดทุนนะแล้วก็ไปดูนะครับขึ้นเพจมาดูเลยก็แล้วกันนะครับปรากฏว่านะโรบินฮูดก็ขาดทุนหนักหนาสาหัสมาก64 65และ66นะครับขาดทุน 2,000 กว่าล้านแล้วก็ล่าสุดเมื่อปี 66เนี่ยขาดทุนไป 1,300 กว่าล้านในขณะที่แพลตฟอร์มอื่นๆ Grab Lineman แล้วก็ Food Panda นะครับก็พอได้แต่ Food Panda ก็ยังนะครับขาดทุนอยู่หนักหนาสาหัสเช่นกันนะครับทีนี้ปรากฏว่าเมื่อภารกิจบรรลุผลนะครับของโรบินฮูดเนี่ยก็คือได้ช่วยเหลือนะครับร้านค้าไรเดอร์คนตัวเล็กเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับประกาศยุตินะกิจกรรม CSR นี้ตั้งแต่ 31 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปแต่ว่าถ้าหากมองลึกลงไปถึงพัฒนาการธุรกิจนะครับฟู้ดเดลิเวอรี่แล้วเนี่ยก็จะพบนะครับว่าแนวโน้มการใช้บริการเริ่มลดลงนะครับจากเหตุผลที่ท็อปนิวส์เนี่ยนะครับไปสอบถามผู้ที่ใช้บริการอยู่บ่อยๆนะแล้วก็กำลังจะถอยออกจากฟู้ดเดลิเวอรี่บอกมีเหตุผลอยู่2-3ประการที่ต้องถอยนะครับก็คือ1นะมันสิ้นยุคโควิดละนะครับสามารถออกไปกินข้าวนอกบ้านได้นะครับกับอันที่2ก็คือรายได้มันทรงตัวนะบางรายลดลงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแหมมันจะต้องหาทางประหยัดนะครับด้านที่3ก็คือว่าวัตถุดิบปรุงอาหารมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ราคาอาหารมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเลยนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อยืนยันถึงทิศทางและแนวโน้มของธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ตลอดจนพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเราก็เลยไปดูข้อมูลของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยที่เคยทำวิจัยไว้ในเรื่องนี้บอกว่ามูลค่าตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ในปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 86,000 ล้านนะครับลดลงจากปี 2515เนี่ยประมาณ 0.6% ปริมาณการสั่งอาหารหดตัวลง 11.3% นะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยจะมีการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคในประเด็นนี้นะครับก็พบว่ามูลค่าตลาด Delivery ในปี 2566เนี่ยนะครับที่บอกว่าอยู่ที่ 86,000 ล้านเนี่ยนะครับมันหายไป 11.3 หายไป 0.6% การสั่งอาหารลดลง 11.3% นะครับแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยนะครับผู้ที่สั่งประจำเนี่ยตอนนี้สั่งอยู่แต่ว่า
ความถี่ลดลงนะครับสั่งเท่าเดิมไม่สั่งเลยนะครับตามเพจเลยนะทีนี้ประเด็นที่ตามมานะครับบอกว่าแล้วผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Food Delivery ล่ะเป็นใครนะครับขึ้นเพจมาเลยนะครับเป็น Gen Y นะครับ 58% Gen X 28% Gen C มีบ้างนะครับอยู่ในสัดส่วนที่น้อยแต่ขอประทานโทษความถี่นะครับแล้วใช้เงินสูงนะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับดังนั้นเนี่ยนะเราจึงบอกว่านะครับท่ามกลางสถานการณ์นะครับท่ามกลางสถานการณ์นี้นะครับโรบินฮูดปิดตัวลงแต่ก็แน่นอนนะครับมีผู้ที่อยู่ในแวดวงนี้แล้วยังไม่ยอมเลิกแล้วคิดว่าโอ้มันจะไปได้มันโน่นมันนี่มันนั่นอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องดูกันนะที่เขาบอกว่าแนวโน้มของธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ยังดีอยู่คู่แข่งทางธุรกิจลดลงจะทำให้มีโอกาสมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อว่าจริงๆแล้วความหวังและความฝันนะครับของฟู้ดเดลิเวอรี่ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยครับสุดท้ายแล้วนะคนไทยจะยังไงนะครับคนไทยจะยังไงกับธุรกิจนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในประเทศส่วนต่างประเทศต้องไปกันเร็วหน่อยนึงครับก็ปรากฏว่าไปดูข่าวของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับจู่ๆก็บอกว่าจีนนะครับรัฐบาลจีนมีการสั่งลดรายได้ลูกจ้างในระดับสูงแล้วก็ให้มีผลย้อนหลังด้วยไม่มีผลย้อนหลังนี่ก็คือว่าหมายความว่าไงรับไปแล้วต้องมาคืนนะครับถ้ามันเกินนะก็คือสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อบอกว่ากลุ่มบริษัทการเงินขนาดใหญ่ของจีนเนี่ยขอให้พนักงานในระดับอาวุโสไม่รับโบนัสนะครับที่มีกำหนดจะจ่ายในภายหลังและในบางกรณีเนี่ยยังขอให้ผู้ที่ได้รับโบนัสในปีก่อนหน้าเนี่ยได้รับไปแล้วเนี่ยเอาโบนัสมาคืนด้วยนะทั้งนี้ก็บอกว่าเพื่อให้เป็นไปตามกฎนะที่ระบุว่าค่าจ้างก่อนหักภาษีในจีนเนี่ยต้องไม่เกิน 2.9 ล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินบาทก็คือ 14.5 ล้านบาทต่อปีนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าณเวลานี้นะก็บอกว่ามีองค์กรของรัฐบางแห่งเช่น China Merchants Group นะครับแล้วก็ China Everbright Group นะครับรวมทั้งCITIC Group Corp ได้แจ้งให้พนักงานทราบถึงมาตรการนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วผู้จัดการกองทุนบางรายเนี่ยถูกกดดันให้คืนเงินที่ได้รับไปในปีก่อนนะเอาไปใช้หมดแล้วจะคืนได้ยังไงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าณเวลานี้นะครับรัฐบาลจีนเนี่ยให้ความสำคัญนะกับการปราบปรามคอร์รัปชันในกลุ่มผู้นำและก็ผู้บริหารองค์กรมากขึ้นเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจของประเทศจีนและป้องกันความเสี่ยงทางการเงินอย่างเป็นระบบล่าสุดข่าวต่างประเทศที่พี่สาเพิ่งพูดไปนะครับวันนี้นะเมื่อตอน 11 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับก็เพิ่งรายงานไปจีนเนี่ยเพิ่งจะขับหลี่ซ่างฟู่แล้วก็เหวยเฟิงเหอ2อดีตรัฐมนตรีกลาโหมพ้นจากพรรคคอมมิวนิสต์ฐานทุจริตคอร์รัปชันนะครับอันเนี้ยนะมันก็เลยเป็นประเด็นบอกว่าไอ้เงินที่มันเยอะๆที่ไม่มีการจำกัดจำนวนในการรับเนี่ยนะครับก็อาจจะไปรับจากใครมาก็ได้ประเทศไทยล่ะครับทุกวันนี้ผู้บริหารองค์กรของรัฐบางองค์กรเนี่ยนะบริหารงานจนทั้งองค์กรเนี่ยเจริญหวบเจริญแบบหวบอ่ะประชาชนไม่น้อยนะที่เข้าไปข้องแวะกับองค์กรในลักษณะนี้เนี่ยเจ๊งกันแบบแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยมาเนี่ยแต่ผู้บริหารยังรับเงินเดือนรับโบนัสรับส่วนแบ่งรายได้แถมยังอาจจะมีกุ๊กกิ๊กกับเอกชนเข้าไปอีกผู้บริหารแบบนี้เนี่ยเอาไงดีครับพี่ต้นครับพี่ถาครับน้องง่วยครับ จัดการสิครับแหม มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ